อิงเขาอยู่ตรงนั้นนะคะอิงเราขอโทษนะเราขอโทษเราไม่ได้โกรธอะไรเฟรมเลยนะเราไม่ได้โกรธอะไรเฟรมเลยนะไม่ได้โกรธอะไรเลยแต่ที่เรายังไปไหนไม่ได้เพราะเฟรมยังโทษตัวเองแบบนี้อยู่ไงเราขอโทษนะเราไม่รู้ว่าเราทำให้อิงติดอยู่ที่นี่อ่ะเฟรมรู้ใช่ไหมตั้งแต่เราคบกันอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราหนักใจมากที่สุดไม่ใช่การปิดบังเรื่องของเราสองคนนะแต่การที่ต้องมาเห็นเฟรมอ่ะเป็นทุกข์แบบนี้ตั้งหากถ้าเฟรมอยากปลดปล่อยเราอ่ะเฟรมก็ต้องปลดปล่อยตัวเองให้เป็นสละเหมือนกันเลิกปิดบังตัวเองเถอะนะเฟรมคนที่รักเฟรมจริงอ่ะเขาจะเข้าใจเราขอโทษจริงๆนะเฟรมเฟรม